ครับในส่วนต่อมาเนี่ยนะครับจะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ตอนนี้เรามีออนสต็อกเข้ามานะครับซึ่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะเป็นแบรนด์ Solar N Plus นั่นเองนะครับซึ่ง Solar N Plus เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ non tier 1นะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ยได้ tier 1แน่นอนนะครับเพราะว่าโรงงานของ Solar N Plus ครับมีการผลิต OEM ให้กับ tier 1แบรนด์อื่นๆด้วยนะครับซึ่งในส่วนของเซลล์และเหมืองแน่นอนครับว่าเขามีของตัวเองนะครับรวมไปถึง High Efficiency นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีที่เป็น N-type beneficial นะครับซึ่งเรื่องของ efficiency เรื่องของoutput linear power เนี่ยดีแน่นอนนะครับอันนี้รอติดตามชมกันได้นะครับในช่วงต่อมาเนี่ยเราก็จะมีการนำเข้านะครับในส่วนของ TW Solar นะครับซึ่งจะนำเข้ามา1เมกะวัตต์ด้วยกันนะครับไซส์630วัตต์นะครับซึ่งเป็น Tier 1 Top 5นะครับรอติดตามกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้ดูกันขอบคุณครับ